แข็งลอยมาแล้วจะคิ้วไม่ละเอียดนะครับหัวไม่มีแม่ค้าน่ารักไม่ทำอะไรให้หรอกจะทำอะไรอ่ะไม่มีจ่ายสวยแล้วจ้าจ้ายี่ห้อจ้าครับ ยกมันดีค่ะไป แค่นั้นก็หยิบให้เขาไปแค่นั้นก็จบแล้วมีครับครับน้ำรวมกระปุกเงินน้ำรวมกระปุกแม่นี่แม่ยังไม่ได้เอาซิมใส่เลยใช่ป่ะของทำงานยังไม่ยุ่งเลยเนี่ยไม่ถูกเหรออ้าวอะไรเหรอก็ไอ้นั่นไหนบอกคุณนี่แบบถ้าคนที่มีบอก0.7ปะ0.57มันก็พอได้แต่ที่ไม่ค่ะทุกวัน200อ่ะแล้วก็ตา 57ที่กูอยากเลยไม่รู้เลย